สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Miso Story นะคะช่องที่จะนำเสนอเกี่ยวกับทุกเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศเกาหลีไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือด้านมืดวันนี้มี30เรื่องจริงเกี่ยวกับประเทศเกาหลีที่คนไทยส่วนใหญ่ยังไม่รู้มีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยเพื่อให้ไม่พลาดคลิปดีๆอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะคะข้อที่1ถังขยะน้อยห้องน้ำสาธารณะเยอะสำหรับคนที่อยู่ที่ประเทศเกาหลีหรือว่าไปเที่ยวนะคะเราจะสังเกตได้ว่าถังขยะตามจุดต่างๆเนี่ยจะมีให้บริการน้อยมากแต่ว่าห้องน้ำสาธารณะเนี่ยจะมีเยอะและวงเล็บว่าสะอาดมากสะอาดจริงๆค่ะแล้วก็หาได้ง่ายมากๆเลยยกตัวอย่างนะคะแฟนเราเนี่ยไปตกปลาเขาเป็นคนที่มีงานอดิเรกชอบตกปลาแล้วก็เดินไปที่เซเว่นในระหว่างที่คอกับเราอยู่เขาบอกว่าที่รักแป๊บนึงนะเขาจะไปเข้าห้องน้ำเราก็ห้องน้ำหน้าเซเว่นเนี่ยนะ ใช่ค่ะแถวเซเว่นแถวร้านสะดวกซื้อก็มีจุดให้บริการเป็นห้องน้ำสาธารณะแล้วก็มีมากมายเต็มเมืองไปหมดเลยไม่ว่าคุณจะเข้าไปในตึกร้านอาหารคลับนะคะข้างในมีห้องน้ำระหว่างตึกก็มีห้องน้ำข้างๆตึกก็ยังมีห้องน้ำให้ใช้บริการแล้วก็สะอาดทุกที่ด้วยข้อนี้เป็นข้อดีที่เราน่าจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะส่วนในเรื่องของถังขยะที่มีไม่มากเขาเชื่อว่าคนเกาหลีจะนำขยะที่มีเนี่ยกลับไปทิ้งที่บ้านค่ะเป็นไปได้ไหมแต่ตรงนี้เป็นเรื่องจริงค่ะเพราะถังขยะของเขามีน้อยมากจริงๆมาถึงข้อที่2นะคะการรักษาระเบียบวินัยประเทศเกาหลีเนี่ยเป็นประเทศที่รักษากฎระเบียบวินัยได้ดีมากๆไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนดีอะไรต่างจากบ้านเราหรอกค่ะแต่ว่าเขามีกฎที่เข้มงวดแล้วก็มีค่าปรับที่สูงมากเพราะฉะนั้นคนไม่อยากเสียค่าปรับก็เลยรักษากฎระเบียบวินัยแต่มันส่งผลดีนะคะเพราะมันช่วยให้การจัดการคนหมู่มากเนี่ยทำได้ง่ายแล้วก็คนรักษาระเบียบวินัยได้ดีจริงๆยกตัวอย่างเช่นการแยกขยะค่ะจะเห็นได้ว่าเกาหลีเป็นหนึ่งในประเทศที่ให้ความสำคัญในเรื่องของการแยกขยะมากๆเลยนะคะเราเนี่ยเคยไปอยู่ที่เกาหลีนะคะประมาณ3เมืองซึ่งแต่ละเมืองหรือว่าแต่ละบ้านที่เราอยู่เนี่ยก็มีการแยกขยะไม่เหมือนกันเลยยกตัวอย่างที่ชอนันนะคะชอนันเนี่ยก็จะมีการแยกขยะโดยการที่ขยะแยกเป็นขยะธรรมดาเขาเรียกว่าขยะทั่วไปแล้วก็เศษอาหารจะแบ่งเป็นแค่2อย่างค่ะเศษอาหารเนี่ยก็จะมีถุงเป็นถ้าจำไม่ผิดก็คือถุงสีชมพูนะคะถุงเล็กๆอะค่ะเหมือนให้ทิ้งวันต่อวันเลยเพราะว่ามันเล็กมากเป็นเศษอาหารที่สามารถนำไปให้สัตว์กินต่อได้ด้วยนะคะไม่ใช่แบบเปลือกไข่เศษไม้แหลมอะไรเงี้ยต้องหยิบออกด้วยเขาก็จะค่อนข้างละเอียดในการแยกขยะและเศษขยะพวกนั้นจะไปอยู่ในส่วนของขยะทั่วไปแทนนะคะเศษขยะที่เป็นขยะเปียกเนี่ยเขาก็จะใส่ถุงสีชมพูนะคะถุงเนี้ยถ้าเราเดาไม่ผิดน่าจะเป็นถุงที่สามารถย่อยสลายได้นะคะใส่ถุงสีชมพูให้เต็มแล้วก็นำไปทิ้งในถังใหญ่ถังสีฟ้าที่เป็นถังใส่เขาเรียกว่าสำหรับเศษอาหารโดยเฉพาะนะคะมีการแยกประมาณนี้ต่อมาพอมาอยู่ที่แดกูบ้านจะเป็นไม่ใช่อพาร์ตถือแล้วจะเป็น2ชั้นนะคะเป็นบ้าน2ชั้น4ชั้นนะคะก็ไม่ถือว่าเป็นอพาร์ตถือจะเหมือนคอนโดบ้านเรานะคะการแยกขยะก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะแยกขยะละเอียดมากเป็นการแยกที่ละเอียดที่สุดเท่าที่เราเคยไปอยู่มาแล้วนะคะขยะธรรมดาขยะที่เป็นพวกสารเคมีขยะที่พลาสติกขวดต้องแยกอย่างละเอียดนะคะแก้วอะไรเงี้ยแยกแบบละเอียดมากแล้วก็เศษอาหารก็จะต้องแบ่งเป็นพวกขยะธรรมดาเนี่ยเอาลงมาใส่ถังอะค่ะเขาจะให้แยกนะคะมีวันขี้กับวันคู่ขยะธรรมดาสามารถเอาลงมาใส่ถังไว้ได้เลยแต่เศษอาหารนะคะจะมีวันขี้กับวันคู่ด้วยซึ่งมาก็ให้ตารางมาเพื่อให้เราเนี่ยจะได้ไม่ต้องแยกขยะเอาถังเนี่ยไปวางผิดวันนะคะก็เลยเขียนตารางมาให้ว่าสามารถเอาเศษอาหารเนี่ยไปวางไว้ได้วันไหนบ้างนะคะพวกเราก็จะแยกใกล้เคียงกันค่ะพวกเปลือกไข่หรือไม้อะไรเงี้ยไม่ได้นะคะก็เป็นพวกเศษอาหารที่เอาใส่ถังแล้วก็ไปวางไว้นะคะวันขี้หรือว่าวันคู่ตามที่เขากำหนดเสร็จแล้วก็จะมีคนมาเอาถังไปนะคะก็จะเทเศษอาหารออกหน้าที่ของเราก็คือนำถังนั้นนะคะกลับมาล้างทำความสะอาดแล้วก็กลั้วด้วยน้ำร้อนเพื่อป้องกันกลิ่นนะคะอันนี้คือสิ่งที่มาสอนมาแล้วไม่ทำไม่ได้นะคะเพราะว่าก็ต้องโดนดุค่ะเพราะว่าถ้าเกิดแยกผิดทำอะไรผิดพวกนี้ก็จะโดนปรับมาโดนปรับเราก็โดนด่า
เพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้มันถูกต้องด้วยนะคะก็เป็นในเรื่องของการแยกขยะในส่วนของระเบียบวินัยข้ออื่นๆนะคะก็อย่างเช่นการเลี้ยงสัตว์นะคะคนที่เคยไปอยู่ที่ประเทศเกาหลีเนี่ยจะสังเกตว่าไม่ค่อยได้ยินเสียงหมาเห่าหรือว่าเสียงหมากัดกันหมากัดคนเพราะว่าระเบียบวินัยของเขานะคะก็คือคุณถ้าเกิดว่าคุณต้องการเลี้ยงสัตว์คุณจะต้องรับผิดชอบสัตว์เลี้ยงของคุณได้ไม่ควรให้สัตว์เลี้ยงของคุณส่งเสียงนะคะเราไม่รู้ว่าเขาทำยังไงบ้างมีคนเคยบอกเราว่าตั้งแต่ตอนเด็กๆน้องหมาโดนตัดกล่องเสียงแต่อันนี้เราไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะคะแต่เขามีวิธีจัดการของเขาถ้าหากว่าคุณจะนำน้องหมาเนี่ยไปที่สาธารณะนะคะคุณก็ต้องมีสายจูงไม่มีสายจูงโดนปรับแพงมากนะคะสัตว์เลี้ยงต้องมีสายจูงเพื่อป้องกันจะไปกัดใครอะไรเงี้ยคือเราต้องควบคุมได้นะคะเราไม่รู้ว่าการจัดการของเขาทำยังไงมันไม่ค่อยเห็นหมาจรนะคะหมาจรจัดที่เกาหลีไม่มีนะคะไม่ค่อยมีอาจจะกำจัดด้วยการฆ่าหรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะมีคนบอกว่าเกาหลีเพราะว่าเกาหลีกินหมาไงใช่ค่ะเกาหลีกินหมาแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดนะคะมีทั้งคนที่กินแล้วก็ไม่กินนะคะคล้ายๆกับบ้านเรานี่แหละแต่แบบเราว่าไม่น่าใช่ในเรื่องของการกินแล้วจะทำให้จำนวนมันไม่มีหมาจรจัดนะคะน่าจะเป็นวิธีการจัดการด้วยวิธีอื่นน่าจะโหดร้ายเหมือนกันแล้วว่าน่าจะกำจัดด้วยการฆ่านะคะซึ่งมันทำให้มันดูโหดร้ายแต่ว่าผลของมันนะคะคือเกาหลีไม่มีหมาจรค่ะแฟนเรามาที่ประเทศไทยนะคะครั้งแรกที่เขามาถึงที่ไทยเนี่ยแล้วเห็นหมาจรนี่เขาตกใจมากนะคะว่าทำไมประเทศไทยหมาจรจัดเยอะขนาดนี้เราก็มาทบทวนดูใช่เกาหลีไม่มีเลยแต่ที่ไทยเห็นเป็นปกติจนมันชินตาอีกเรื่องนึงนะคะก็พูดถึงเรื่องค่าปรับอะค่ะกฎระเบียบเหมือนกันเราจะสังเกตว่าที่เกาหลีเนี่ยเวลาไปต่างจังหวัดเคยเห็นไหมคะรถประสบอุบัติเหตุไม่ค่อยมีเนาะจริงๆในตัวเมืองเองก็เหมือนกันมีน้อยมากค่ะแล้วเวลามีอุบัติเหตุเนี่ยไม่ถึง5 นาทีตำรวจจะมาเร็วมากนะคะเพราะรถเขาไม่ติดนะคะคนของเขารักษากฎระเบียบอะไรมันก็ดีอะถ้าเกิดมันอยู่ในสิ่งที่ควบคุมได้คนเกาหลีเป็นคนใจร้อนค่ะไม่ได้ต่างอะไรจากบ้านเราเลยเขาใจร้อนเขาขับรถเร็วมากแต่ทุกครั้งที่แฟนเราอะค่ะในรถจะมี GPS หรืออะไรเขาเรียกว่าเหมือนบ้านเราเนอะน่าจะเป็นเหมือนแบบซิริหรืออะไรอย่างเงี้ยนะบ้านเรานะแต่ของเขาเคยได้ยินแฟนเรียกค่ะจินนี่หรือจินนี่อะไรประมาณเนี้ยเวลาไปต่างจังหวัดจินนี่จะเตือนค่ะข้างหน้ามีกล้องมันจะมีสีแดงขึ้นหรือมีเสียงพูดอะไรเงี้ยค่ะมีกล้องแรกๆเราก็ไม่ค่อยเข้าใจก็ถามแฟนทุกอย่างเป็นคนที่สงสัยก็จะถามเขาก็จะบอกข้างหน้ามีกล้องเขาก็จะลดความเร็วนะคะในรถเตือนและข้างนอกก็จะมีป้ายสัญญาณเตือนเป็นระยะให้ไม่ว่าคุณจะขับเร็วแค่ไหนลดความเร็วค่ะเขาทำแบบนี้จริงๆนะคะแล้วก็ทำทุกคันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยมีรถที่แบบขับเร็วแล้วก็แบบเกิดอุบัติเหตุรถชนกันเพราะว่าขับเร็วมาก็จริงสักพักหนึ่งพอมันจะถึงจุดอันตรายมีการเตือนให้ลดความเร็วและเขารักษากฎระเบียบให้ลดก็ต้องลดไม่งั้นมีใบนะคะปรับส่งค่าปรับไปที่บ้านอีกแพงมากๆด้วยไม่คุ้มกันในเรื่องที่จะเสี่ยงนะคะทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องของการรักษาระเบียบวินัยที่ดีที่บ้านเราน่าจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างมาถึงข้อที่3นะคะข้อนี้เป็นเรื่องของการรักษาธรรมชาติค่ะคนที่เคยไปที่ประเทศเกาหลีเนี่ยน่าจะเคยเห็นแล้วแหละแล้วยิ่งคนที่อยู่ที่ประเทศเกาหลีนานๆออกไปต่างจังหวัดนานๆน่าจะได้เห็นแล้วนะคะว่าที่ประเทศเกาหลีเนี่ยเป็นประเทศที่อาศัยอยู่บนภูเขาเพราะฉะนั้นมีภูเขามากมายนะคะไม่ต่างจากประเทศเราเลยเขามีเยอะกว่าด้วยซ้ำแต่สิ่งที่เขาทำนะคะเวลาที่เขาทำทางเนี่ยเขาจะเจาะช่องอะค่ะให้รถมันทะลุผ่านช่องเขาไม่อ้อมนะคะเพราะว่าการบ้านเราทำยังไงคะอ้อมเขาโค้งนู่นโค้งนี่เสียเวลาไหมคะเสียเวลามันไม่ได้ตรงค่ะมันอ้อมเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะถึงแต่ละจังหวัดเนี่ยถ้าขับรถไปจากหัวหินไปที่เชียงใหม่กี่กิโลคะกี่ชั่วโมงนานมากเลยนะคะแต่เกาหลีเนี่ยเขาพยายามที่จะเป็นเส้นตรงแต่เขาไม่ได้เหมือนบ้านเรานะคะไม่อ้อมก็ระเบิดเขาสิ่งที่เขาทำคือเขาเจาะอะค่ะทำช่องทะลุให้รถสามารถผ่านไปได้นะคะแล้วยังคงรักษาเขาทั้งลูกเอาไว้ก็ยังปลูกต้นไม้ให้มันเขียวขจีอะค่ะแล้วเจาะแค่ช่องทางเนี่ยเป็นช่องทางดินใต้ในเขาอะค่ะให้รถแค่สามารถวิ่งผ่านได้เท่านั้นเองซึ่งข้อดีของมันคือไม่ต้องอ้อมไม่เสียเวลาการขับรถที่เกาหลีนะคะประมาณ2 ชั่วโมงนี่คือไกลสำหรับ
คนเกาหลีแล้วนะคะเพราะว่าการคมนาคมการเดินทางของเขามีตัวเลือกเยอะแล้วก็สะดวกสบายมากการขับรถนานๆประมาณ2ชั่วโมงนี่เบื่อละนะคะรู้สึกนานมากละแต่บ้านเรา4 5 8ชั่วโมงนะคะก็มีเขาไม่ต้องอ้อมให้เสียเวลาแล้วก็ไม่ต้องทำลายเขาทั้งเขาด้วยนะคะขับตรงไปนี่แหละค่ะเร็วแล้วก็ยังรักษาเขาทั้งลูกได้ด้วยนี่เป็นการรักษาธรรมชาติที่ดีมากเลยส่งผลให้นะคะประเทศเกาหลีเป็นประเทศที่นะคะเขาเรียกว่าน่าเที่ยวตลอดทั้งปีถูกไหมคะหน้าหนาวมีหิมะเราก็ไปดูหิมะนะคะฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะไปดูเมเปิลเนาะใบไม้สีแดงสีเหลืองนะคะใบไม้เปลี่ยนสีฤดูใบไม้ผลิก็จะมีเต็มไปด้วยดอกไม้นะคะดอกพดกดซากุระเกาหลีอะไรเงี้ยแล้วก็ดอกหลายพันนานาชนิดเลยนะคะอยู่ที่เกาหลีเยอะมากๆนะคะไล่เรียงตามเดือนด้วยนะคะสักพักหนึ่งเดือนถัดมาก็จะมีกุหลาบสักพักหนึ่งก็จะมีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดนะคะเป็นเมืองที่น่าเที่ยวจริงๆหน้าร้อนก็ยังมีการไปปิกนิกนะคะบ้านเขาก็ไม่ต่างจากเราค่ะมีถ้ำมีน้ำตกนะคะวิวภูเขาก็แบบอลังการค่ะสวยจริงๆค่ะต้องยอมรับว่าเกาหลีไม่ได้มีที่เที่ยวแค่โซลที่เที่ยวทางธรรมชาติถ้าเกิดศึกษาให้ดีนะคะที่เที่ยวเยอะมากค่ะแล้วก็สวยจริงนะคะต้องสักครั้งหนึ่งก็ต้องลองไปให้เห็นด้วยตานะคะมาถึงข้อที่4นะคะข้อนี้ทุกคนต้องรู้แล้วก็รู้สึกแบบขัดใจพอสมควรนะคะไม่มีที่ฉีดตูดนะคะที่เกาหลีเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่มีที่ฉีดตูดเขาทำยังไงก็คือใช้เป็นกระดาษชำระจะเข้าห้องน้ำทีก็ต้องพกทิชชู่แล้วก็ทิชชู่เปียกนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าในสมัยที่เกาหลีอะค่ะสมัยเมื่อ50 ปี60 ปีที่แล้วเขายากจนเนาะแล้วก็ทุกอย่างมันต้องประหยัดอะค่ะประหยัดน้ำประหยัดอาหารจะสังเกตว่าเกาหลีเนี่ยเวลาจะกินอะไรก็ตามสุดท้ายแล้วเขาจะเอาข้าวอะค่ะมาคลุกกับอาหารให้อิ่มอะค่ะแล้วก็ประหยัดจริงๆนะคะคือเมื่อก่อนเขาลำบากแบบลำบากกว่าบ้านเราเยอะนะคะมีรูปเกี่ยวกับหลาย10 ปีก่อนที่เขาจะเจริญมาได้อย่างทุกวันนี้นะคะถ้าเกิดศึกษาประวัติศาสตร์อาจจะเห็นตั้งแต่ช่วงสงครามนะคะคนอดอยากตากแห้งนะคะเดือดร้อนกันมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยส่งผลมาต่อวัฒนธรรมในปัจจุบันนะคะการกินอยู่ก็เลยเป็นลักษณะนี้มานานแล้วนะคะไม่มีที่ฉีดตูดอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานของเรานะคะว่าอาจจะเพราะว่ามันต้องสะดวกแล้วก็ประหยัดอะไรประมาณนี้ค่ะจะเข้าห้องน้ำทีแน่นอนค่ะลำบากแล้วก็ไม่ชอบเลยคือเป็นสิ่งหนึ่งที่มันขัดใจมากนะคะในการอยู่ที่ประเทศเกาหลีในการที่มันไม่มีที่ฉีดตูดนะคะแต่ว่าเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปก็จะมีการใช้แบบออโตเมติกใช่ไหมบางบ้านหรือว่าจะเห็นได้หลักๆเลยก็คือที่โรงแรมบางที่นะคะที่เป็นโรงแรมระดับที่ดีขึ้นมานิดนึงก็จะมีในเรื่องของชักโครกแล้วก็ที่ฉีดเป็นออโตเมติกนะคะแต่น้อยมันก็ขัดใจอยู่ดีแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ขัดใจนะคะก็คือประตูค่ะเขาเอาที่ล็อกออกซึ่งเราเป็นไทยสไตล์ค่ะเราจะไม่ชอบอะไรที่มันไม่ส่วนตัวแบบนี้เลยเคยไปต่างจังหวัดกับแฟนแล้วแบบนั่งทำธุระแล้วอยู่ดีแฟนก็เข้ามาในห้องน้ำมาแบบแปรงฟันหรืออะไรประมาณนี้แล้วเรารู้สึกเข้ามาทำไมแล้วแบบฉุนแล้วก็โกรธแต่เขาความรู้สึกของเขาที่คุ้นชินกับการอยู่แบบนี้มาค่ะเขาก็จะแบบทำไมอ่ะเป็นแฟนกันมันไม่ได้เหรอเราก็ไม่ได้สิเราไม่ชอบอะไรที่ขอให้มันมีสักที่นึงที่มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวไม่ชอบจริงๆนะคะกว่าจะอธิบายให้เข้าใจคือเขาก็ชินกับการอยู่แบบนี้แต่เราก็ชินกับการมีโลกที่แบบเฮ้ยมันต้องมีโลกมันต้องมีที่ส่วนตัวบ้างวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็น2 อย่างที่ขัดใจมากในเรื่องของการไม่มีที่ฉีดตูดแล้วก็เอาที่ล็อกประตูออกนะคะไม่ว่าจะไปโรงแรมบางที่ก็เอาออกเหมือนกันนะคะน้อยมากที่จะมีที่ล็อกที่ห้องน้ำไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วบางที่เป็นกระจกไปห้องน้ำนะคะจะอาบน้ำจะเซ็กซี่ไปไหนก็ไม่รู้นะคะเป็นกระจกอยู่ข้างนอกสามารถมองเห็นข้างในแล้วเราไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบมันเซ็กซี่อะไรขนาดนั้นเรารู้สึกว่าแบบความเป็นส่วนตัวในห้องน้ำคือก็ไม่มีหรออะไรเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างขัดใจเหมือนกันมาถึงข้อที่5นะคะข้อนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีค่ะแน่นอนเกาหลีเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เทคโนโลยีก้าวหน้าไปกว่าเรามากเลยนะคะยกตัวอย่างเช่นไฟหลอดไฟค่ะถ้าคนที่เคยไปอยู่ที่ประเทศเกาหลีนะคะจะรู้ดีเลยว่าหลอดไฟจะมีแบบก็มีหลอดไฟปกติแล้วจะมีหลอดไฟประเภทที่ถ้าเกิดว่าเราเดินผ่านอย่างหน้าประตูค่ะเราไปใส่รองเท้าถ้าเราเดินผ่านเนี่ยไฟก็จะติดแต่ถ้าเราเดินออกไปพ้นจากรัศมีไฟแล้วไฟก็จะดับถูกไหมคะนั่นแหละค่ะซึ่งบางทีก็หัวเราดำเราก็ต้องเงยหน้าปุ๊บถูกไหมคนที่เคยอยู่นะคะจะรู้เลยว่าแบบ
มันต้องหาสัญญาณเซ็นเซอร์ว่าเป็นคนนะคะก็ถึงไฟจะติดนะคะติดใส่รองเท้าอะไรเสร็จปุ๊บเดินออกไปไฟก็ดับข้างหน้าเหมือนกันค่ะระหว่างทางเวลาที่เดินตามเสาไฟคนเดินมาปุ๊บไฟติดปึ๊บคนเริ่มรับหายไปไฟก็จะดับข้อดีของมันคืออะไรประหยัดไฟค่ะไม่ต้องเปิดตลอดเวลาถูกไหมไม่ต้องเปิดไฟทิ้งไว้แค่เราเดินไปแล้วสัญญาณไฟจับอุณหภูมิจับว่ามีวัตถุหรือว่ามีคนเดินผ่านมันก็ติดนะคะมันช่วยให้ประหยัดไฟได้ดีมากเลยนะคะข้อนี้เราชอบมากนะคะต่อมาก็คือเรื่องของประตูนะคะประตูเนี่ยจะใส่เป็นมันไม่บ้านทุกบ้านของเกาหลีค่ะไม่มีใครมานั่งไขกุญแจแล้วนะเสียเวลาแบบถือของพลุงพลังถูกไหมแล้วยังต้องหากุญแจอยู่ไหนวะไม่เท่าไหร่กว่าจะไขเอานี่มันกุญแจรถเอานี่กุญแจเสียเวลามากค่ะเกาหลีเนี่ยเขาใช้ระบบเดียวกันหมดเลยค่ะกดรหัสใส่รหัสปุ๊บนะคะก็เข้าบ้านได้แล้วเคยมีคลิปนึงค่ะที่เขาใส่รหัสแล้วเสี้ยววินาทีของการปิดประตูแล้วมีผู้ชายกำลังจะผลักแต่แบบประตูมันพอปิดปุ๊บมันล็อกเลยเป็นข้อดีแล้วแบบมันเซฟกว่าเยอะมากจริงๆค่ะถ้าเกิดเปลี่ยนมาใช้ระบบนี้ค่ะน่าจะดีกว่าเยอะเลยแล้วเราแบบชอบมากเลยนะคะในการใช้การใส่รหัสแทนการไขกุญแจเนี่ยค่ะมันง่ายแล้วก็สะดวกมากนะคะซึ่งเราสามารถเปลี่ยนตอนไหนก็ได้ด้วยนะคะตามใจเราเลยตามใจผู้อยู่อาศัยนะคะแล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะก็จะเป็นแก๊สค่ะบ้านเราทำยังไงคะถังแก๊สใส่หลังมอไซค์ใช่ไหมแบกใส่ท้ายมอไซค์แล้วก็กิ้งลุนยังเป็นระบบนี้อยู่แต่เกาหลีค่ะหลายสิบปีที่แล้วเป็นระบบนี้เขามีเหมือนกันแต่ทุกวันนี้การใช้แก๊สคือการส่งนะคะแก๊สตามสายตามท่อขึ้นไปแต่ละชั้นนะคะส่งขึ้นไปที่บ้านสะดวกค่ะไม่ต้องมาขนถังแก๊สให้หนักกันแล้วนะคะเรืองด้วยถังแก๊สแต่ละใบถูกไหมหนักเราเช็คแก๊สยังไงคะว่ามีหรือไม่มีเบาแก๊สเริ่มเบาทำอาหารไฟเริ่มสีแดงใกล้จะหมดแต่ของเขามีคนมาเช็ค1เพื่อความปลอดภัย2แก๊สใกล้จะหมดหรือยังนะคะก็ถ้าเกิดว่าบ้านนี้ใกล้จะหมดเขาก็ส่งมาตามท่อค่ะเป็นการเติมแก๊สนั่นเองนะคะสะดวกปลอดภัยแล้วมันใช้เทคโนโลยีในทางที่ถูกแล้วก็จำเป็นนะคะเทคโนโลยีอย่างหนึ่งที่ชอบนะคะก็คือกล้องค่ะกล้องเยอะมากๆนะคะที่เกาหลีเนี่ยทุกซอกทุกมุมนะคะเวลาที่คุณแยกขยะผิดก็มีกล้องตัวนี้แหละค่ะศาสตร์เป็นกล้องที่สามารถใส่ตามเราด้วยนะคะว่าอยู่บ้านหลังไหนก็จะส่งบินมาตามบ้านหลังนั้นนะคะเป็นค่าปรับไปขโมยของฉกชิงวิ่งราวกล้องเยอะเพราะฉะนั้นอาชญากรรมน้อยค่ะคนไม่ค่อยกล้าทำผิดอีกหนึ่งเทคโนโลยีนะคะที่ชอบก็คือตู้น้ำร้อนน้ำเย็นตู้น้ำร้อนน้ำเย็นตามบ้านนี่แหละค่ะแฟนมาที่ประเทศไทยนะคะแล้วเขาเห็นเรากรอกน้ำคือเป็นคนค่อนข้างประหยัดนะคะอยู่คอนโดแล้วรู้สึกว่าซื้อน้ำกินมันแพงไอ้กรอกมันถูกนะคะก็ซื้อแล้วก็หิ้วเขาก็บอกโอ้เพิ่งเคยเห็นตู้กดน้ำโอ้ที่เกาหลีไม่มีนะเราก็ถามจริงๆเราก็คุ้นๆอยู่แต่ไม่ค่อยได้ใส่ใจสักเท่าไหร่ว่ามันแบบพอมาเปรียบเทียบกันเป็นแบบนี้น้ำร้อนก็เสียบทิ้งไว้ตลอดเพราะมันจำเป็นต้องใช้ค่ะสักพักนึงหน้าหนาวอะค่ะมันก็คนเกาหลีใจร้อนให้มาเสียบรอน้ำเดือดอะไรเงี้ยมันช้านะคะไม่ทันใจคนเกาหลีเขาเสียบไว้ตลอดเวลาก็ค่อนข้างเปลืองไฟเนาะแต่ว่าเป็นสิ่งที่เขาแบบจำเป็นสำหรับเขาละมั้งเนาะก็ต้องการจะดื่มอะไรน้ำร้อนกดได้เลยจะกินน้ำเย็นก็กดได้เลยนะคะสะดวกรวดเร็วแล้วก็ขี้เกียจรอนะคะสไตล์โคเรียสไตล์นั่นเองนะคะตู้น้ำร้อนน้ำเย็นบ้านเราทำยังไงอ่ะจะดื่มน้ำกรอกน้ำใส่ขวดใช่กรอกน้ำใส่ขวดแล้วใส่ตู้เย็นของเขาก็คือกดได้เลยน้ำเย็นนะคะน้ำร้อนก็สามารถเอาไปปรุงอาหารได้ด้วยนะคะก็คือกดจากตู้น้ำร้อนแล้วก็ปรุงอาหารได้เลยหรือว่าสามารถเอามาใส่เครื่องดื่มชงเครื่องดื่มต้มมาม่าก็ทำได้เลยสะดวกรวดเร็วนะคะมาถึงข้อที่6แล้วนะคะข้อนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเคารพหรือว่าให้เกียรติผู้อาวุโสเกาหลีเนี่ยเห็นได้ชัดมากใครที่ไปอยู่เกาหลีนานๆนะคะจะเห็นเลยว่าวัฒนธรรมการเคารพผู้ใหญ่เนี่ยชัดเจนมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่หัวหน้าคนสูงอายุนะคะคนที่อายุมากกว่านะคะเขาจะให้ความสำคัญในเรื่องของการเคารพผู้สูงอายุหรือว่าผู้อาวุโสกว่ามากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นภาษาถ้าเราเคยเรียนภาษาเกาหลีนะคะก็จะมีภาษาที่โคตรเป็นทางการถูกไหมคะพวกซึมนิดาพวกอินนิดา
ภาษาทางการมากๆนะสำหรับคุยกับคนแปลกหน้าอายุมากกว่าหัวหน้าหรืออะไรแบบนี้แล้วก็ภาษาที่คุยกับคนสนิทนะก็แยกออกมาอย่างชัดเจนเลยบ้านเราก็มีเหมือนกันแต่บ้านของเขาเห็นชัดเจนกว่ามากๆนะคะเวลาไปทานอาหารกับผู้ใหญ่เนี่ยเคยอ่านเจอมานะคะเขาบอกว่าห้ามทานก่อนผู้ใหญ่ผู้สูงอายุไม่ว่าเราจะหิวแค่ไหนก็ตามเราก็ต้องรอเหมือนให้ประธานเปิดก่อนค่ะเราถึงจะแบบกินได้นะคะแล้วพอเวลาที่อิ่มแล้วจะลุกก่อนก็ไม่น่ารักอีกนะคะค่อนข้างมีพิธีรีตองรอให้ผู้หลักผู้ใหญ่อะไรกินกันเสร็จถ้ามีธุระจริงๆก็มีโทรศัพท์เข้าเลยเงี้ยก็ขออนุญาตไปรับโทรศัพท์หรืออะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลถ้าเกิดว่าไม่ได้มีธุระสำคัญมากๆต้องรอให้เขากินเสร็จอะค่ะถึงจะลุกออกจากโต๊ะได้นี่คือค่อนข้างซีเรียสเลยนะคะจริงจังเลยนอกจากนี้นะคะก็จะเป็นไม่ควรปฏิเสธนะคะเมื่อผู้ใหญ่ผู้อาวุโสเนี่ยเทเหล้าให้ถ้าเป็นบ้านเราสมมติไปบ้านแฟนแล้วพ่อแม่เขาชวนดื่มเหล้าหรืออะไรประมาณนี้ค่ะแล้วเราบอกปกติหนูไม่ดื่มเหล้าอะค่ะดูเป็นคนดีเนาะผู้ชายแฟนเราไปผมไม่ดื่มเหล้าครับก็จะดูเหมือนเป็นคนดีแต่สำหรับคนเกาหลีผู้ใหญ่เทเหล้าให้แล้วไม่รับถือว่าเสียมารยาทนะคะจำไว้เลยข้อนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยรับไปก่อนจะดื่มหรือไม่ดื่มเดี๋ยวค่อยพูดนะคะว่าแบบปกติไม่ค่อยได้ดื่มเหล้าแต่ว่านิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ปกติไม่ค่อยได้ดื่มสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะก็ให้เกียรติเขายังไงก็ต้องรับไปก่อนแล้วการรับแก้วก็ต้องรับจากมือขวาแล้วก็ต้องรับ2มือด้วยนะคะเพราะเขาถือว่ารับมือซ้ายคือรับส่งมือเดียวเนี่ยมือซ้ายมือหรือว่ารับมือเดียวคือรับส่งไม่ได้เต็มใจถือว่าไม่มีมารยาทอีกโอ้โหค่อนข้างเรื่องเยอะเนาะนะคะแต่เป็นมารยาทของเขารับ2มือแบบนี้ถ้าเกิดคนที่อยู่ที่เกาหลีนานๆแล้วก็เข้าสังคมบ่อยๆจะเห็นเลยค่ะว่าคนเกาหลีจะค่อนข้างรับอย่างนี้เลยนะคะเวลาจะเทเหล้าให้ผู้ใหญ่2มือนะคะ2ไม้2มือนะคะแล้วก็โอ้คำนับแล้วคำนับอีกจะกินเหล้าจะมารับแล้วจะมาโซยต่อหน้าไม่ได้อีกค่ะก็จะเอียงข้างเล็กน้อยนะคะแล้วก็ดื่มพิธีรีตองสุดยอดไหมคะแล้วก็เรียงลำดับตามขั้นด้วยนะคะแบบต้องเทให้ผู้อาวุโสก่อนหัวหน้าก่อนแล้วพวกเองถึงจะดื่มได้ข้อนี้จริงมากๆค่ะเราอยู่ทำงานวงการนี้มาเราจะเห็นสังคมของคนเกาหลีที่เป็นแบบนี้คือโคตรจริงเลยนะคะแล้วตอนแรกไม่ค่อยรู้สึกอะไรแค่รู้สึกว่าเรียนนายปะวะแต่พอมาศึกษาข้อมูลจริงๆลำดับแล้วการให้เกียรติผู้อาวุโสเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็เป็นมารยาทที่คนเกาหลีให้ความสำคัญมากๆนะคะมาถึงข้อที่7นะคะที่เกาหลีเนี่ยมีเซเว่นน้อยกว่า GS ที่เกาหลีนะคะก็เป็นประเทศที่ค่อนข้างอนุรักษ์นิยมไหมเขาเรียกอย่างนี้ไหมรักชาตินะคะค่อนข้างที่จะแบบเชื่อใจในผลิตนะคะแล้วก็สินค้าผลผลิตที่ประเทศของเขาเนี่ยเป็นคนทำรถยนต์นะคะโทรศัพท์มือถือซัมซุงอย่างเงี้ยค่ะเขาค่อนข้างที่จะแบบคนเกาหลีใช้ซัมซุงกันเกลื่อนเมืองเลยมีน้อยนะคะที่จะใช้ iPhone เพราะเขาเชื่อว่าของที่ผลิตจากประเทศของเขาอะดีที่สุดแม้กระทั่งยาบางทีนะคะเขาจะมีความรู้สึกไม่เชื่อมั่นเราเอายาที่ผลิตจากประเทศไทยเนี่ยค่ะให้เขากินหรือพาไปโรงพยาบาลเขาจะรู้สึกว่าไม่ค่อยเชื่อมั่นยังคงหัวโบราณอยู่ค่ะประเทศฉันดีที่สุดนะคะแน่นอนค่ะเซเว่นเป็นของต่างชาติเพราะฉะนั้นเนี่ย GS เป็นของเขาถ้าเราไปเกาหลีเราก็จะมองเห็น GS เกลื่อนเมืองนะคะแล้วเซเว่นก็จะไม่ได้มีของเยอะแยะมากมายเหมือนบ้านเรานะคะไม่ได้หลากหลายเท่าบ้านเราด้วยนะคะต่อมานะคะข้อที่8นะคะคนเกาหลีสูบบุหรี่จัดอันนี้เรื่องจริงเลยค่ะสูบบุหรี่จัดพ่นกันเป็นว่าเล่นเลยนะคะค่อนข้างที่จะสูบบุหรี่บ่อยสูบบุหรี่จัดแต่ไม่หมดมวลนะคะถ้าสังเกตให้ดีเลยคือเขาจะสูบได้สักนิดนึงหรือครึ่งนึงเขาก็ทิ้งนะคะเพราะว่าในบุหรี่อะค่ะนิโคตินมันน้อยทำให้เขาค่อนข้างที่จะสูบบ่อยมันเลยดูเหมือนสูบจัดนะคะเพราะว่ามันน้อยก็เลยเติมบ่อยนั่นเองนะคะแล้วผลของการที่เขาค่อนข้างจะสูบบุหรี่บ่อยแล้วก็สูบบุหรี่ตั้งแต่อย่างวัยรุ่นนะคะคนเกาหลีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายด้วยนะคะก็เลยเป็นผลทำให้นิสัยการแบบขากถุยอะค่ะคนเกาหลีเนี่ยจะเห็นได้ชัดมากขากตามพื้นในคลับในร้านอาหารก็ขากสายขากถุยเยอะมากค่ะไม่ว่าจะหน้าตาดีขนาดไหนก็เป็นต่อมาข้อที่9
นอกจากสูบบุหรี่จัดแล้วดื่มหนักดื่มเหล้าจัดดื่มหนักมากๆเป็นประจำทุกวันต้องเข้าใจเขาด้วยนะคะว่านี่คือวัฒนธรรมของเขาเลยคือทำงานเครียดๆทำยังไงคะดื่มอย่างน้อยอะโซจูมาแล้วค่ะวันละขวด2 ขวดนะคะแล้วการดื่มของคนเกาหลีร้านแรกจบบางครั้งมีไปต่อกันอีกนะคะร้านที่2ไปต่อโนเรบังร้านคาราโอเกะร้านที่3อินชาซัมชาค่ะก็คือการต่อร้านที่2ร้านที่3เรื่อยๆเป็นวัฒนธรรมของเขาเลยนะคะที่แม่บ้านเกาหลีต้องเตรียมใจไว้เลยสำหรับคนที่ดื่มนะคะสูบบุหรี่ดื่มเหล้าอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติที่เราต้องเข้าใจแล้วก็ปล่อยเขานะคะดื่มหนักชนิดที่ว่านอนริมถนนนะคะนอนมันอย่างนั้นอะเมากลับบ้านไม่ได้ก็นอนกันข้างถนนเราเจอบ่อยค่ะประมาณ 2-3 รอบได้นะคะครั้งแรกตกใจเฮ้ยนอนกันอย่างนี้เลยได้หรือวะที่ไทยกระเป๋าโทรศัพท์ไม่เหลือแล้วนะแต่ของเขาก็คือนอนกันตื่นเช้ามาเขาก็ยังมีแรงไปทำงานกันได้ปกติด้วยนะคะไม่สายด้วยดื่มหนักแต่มีความรับผิดชอบนี่คือสิ่งที่คนเกาหลีแบบมันเก่งว่ามันทำได้นะคะจะนอนตรงไหนก็ได้นะคะเมาหนักกับไม่ไหวอะทำไงอะนอนนะคะอย่างที่บอกนะคะมันเป็นเขาเรียกว่าเราต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวเขาด้วยนะคะว่ามันเป็นเรื่องปกติของเขาจริงๆในเรื่องของการดื่มหนักจนมีเขาเรียกว่าวัฒนธรรมที่เรียกว่าโซจูเปิดใจอะค่ะดื่มกันเป็นเรื่องปกติขนาดนี้โซจูเปิดใจคืออะไรก็คือการดื่มเหล้าที่เรียกว่าโซจูเนี่ยแหละค่ะอย่างเช่นสมมติเครียดนะคะปกติคนเราจะไม่กล้าพูดวิธีที่จะทำให้คนเปิดใจได้ก็คือชวนไปร้านเหล้าค่ะกินโซจูสักขวด2 ขวดคราวนี้จะแบบเริ่มคุยกันได้ละกล้าที่จะเปิดใจคุยกันเพราะฉะนั้นเขาก็เลยใช้เหล้าเนี่ยแหละค่ะเป็นตัวแบบเข้าสังคมการเปิดใจเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องเข้าใจเขาให้มากๆด้วยนะคะดื่มหนักไม่ได้แบบไม่มีความรับผิดชอบนะคะเขายังคงมีความรับผิดชอบอยู่ถือเป็นข้อดีค่ะมาถึงข้อที่10นะคะ10แล้วนะคะข้อ10เนี่ยก็คือนอกจากจะดื่มหนักแล้วข้อ10บ้างานค่ะข้อนี้จริงๆควรอยู่ลำดับต้นๆเลยนะเพราะว่ามันจริงมากๆคนเกาหลีค่อนข้างมีความกดดันนะคะในเรื่องของอาจจะเป็นเพราะว่าอย่างผู้ชายอะค่ะจะแต่งงานผู้ชายก็ต้องซื้อบ้านจะต้องมีเงินนะคะจะจ่ายนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นตั้งแต่เรียนคือเกาหลีถูกปลูกฝังมาไว้เลยว่าให้ขยันทำงานแล้วก็เก็บเงินเพราะฉะนั้นเขาจะเอาแต่ทำงานค่ะเครียดมันเลยทำให้เขาดื่มหนักด้วยนะคะค่อนข้างบ้างานค่อนข้างจริงจังค่อนข้างเครียด work hard play hard เกาหลีเป็นประเทศที่ไม่ค่อยอยู่ตรงกลางสุดติ่งไปเลยนะคะดื่มหนักบ้างานสูบบุหรี่จัดนี่คือสิ่งที่เกาหลีเป็นนะคะแต่ก็ต้องนะคะทำใจยอมรับข้อที่11นะคะถ้าเกิดว่าคนที่อยู่เกาหลีแล้วก็เคยไปเกาหลีเวลาที่เราไปร้านอาหารนะคะมันจะมีไอตัวสีดำๆนะคะจะเป็นแบ่งเป็น2 อย่างละกันนะคะก็คือตัวกดที่โต๊ะเอาไว้เรียกพนักงานถูกไหมคะก็จะเป็นเสียงกลิ่งดังในครัวหรืออะไรประมาณเนี้ยก็ไม่ตะโกนโวกเวกโวยวายมานี่อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะแบบเป็นระบบถูกไหมคะก็พนักงานมารับออเดอร์มาเสิร์ฟแต่บางร้านที่เราไปที่เคาน์เตอร์ไปสั่งแล้วเขาก็จะให้ไอตัวดำๆเนี่ยค่ะมันเป็นเหมือนตัวสั่นไหมพอออเดอร์ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเราสั่งเรียบร้อยเราก็มานั่งที่โต๊ะพร้อมกับไอตัวดำๆเนี่ยนะคะไอเครื่องนี้แหละพอออเดอร์ของเราเรียบร้อยเขาก็จะกดมันก็จะมีสัญญาณมาที่เครื่องนี้เป็นเครื่องตัวนี้สั่นแล้วเราก็ไปรับอาหารที่หน้าเคาน์เตอร์ทุกอย่างเป็นระบบแล้วก็ดูไม่วุ่นวายถูกไหมที่ร้านนะคะเรารู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดีนะคะที่น่ารักดีค่ะบ้านเราน่าจะทำบ้างเหมือนกันต่อมาข้อ12นะคะข้อนี้เนี่ยเป็นเรื่องของวัฒนธรรมการจ่ายค่ะเวลาที่เราไปร้านอาหารหรือว่าไปสังสรรค์กันเนี่ยเราจะไม่จ่าย2 รอบนะคะคือจะเป็นการที่มีคนนึงจ่ายนะคะแล้วพอไปต่ออีกร้านนึงนะคะสมมุติว่าร้านแรกเพื่อนจ่ายร้านที่2ก็จะเป็นเราที่จ่ายนะคะเหมือนถ้าเป็นที่ไทยก็คือการหารกันไหมแฟร์แต่สำหรับที่เกาหลีจะเป็นการประมาณนี้ค่ะไม่จ่าย2 รอบให้รู้ไว้เลยว่ารอบนี้ฉันจ่ายรอบหน้าเธอจ่ายนะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเดทค่ะไปกับผู้ชายอะไรอย่างนี้นะคะส่วนใหญ่ผู้ชายก็จะเป็นคนจ่ายนะมีคำหนึ่งที่คนเกาหลีสอนเรามาเขาจะบอกว่าถ้าเกิดว่าผู้ชายเกาหลีเนี่ยไปเดทนะคะเขา
เขาจะไม่ให้ไมเกอร์ของเขาเป็นคนจ่ายเงินเพราะมันดูไม่มีศักดิ์ศรีถ้าไปกับลูกค้าเราก็ต้องเป็นคนจ่ายถูกไหมเราเป็นคนชวนลูกค้านะคะเป็นมารยาทเลยถ้าไปกับหัวหน้าหรือว่าผู้อาวุโสแน่นอนค่ะหัวหน้าหรือว่าผู้อาวุโสก็ต้องเป็นคนจ่ายนั่นอาจเป็นที่มาค่ะของการเคารพผู้อาวุโสเพราะว่าผู้อาวุโสเป็นคนจ่ายก็เป็นไปได้ค่ะมาถึงข้อที่13นะคะอันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องมารยาทบนโต๊ะอาหารนะคะว่ากันว่าคนเกาหลีเนี่ยห้ามใช้ตะเกียบเสียบลงไปบนข้าวนะคะในชามข้าวเพราะเขาเชื่อว่ามันเหมือนกับการเอาธูปปักไว้หน้าศพอะค่ะเอาธูปปักไว้แบบนี้นะคะไม่ควรทำเวลาทานข้าวจะเห็นได้ว่าคนเกาหลีดูทานอร่อยใช่ไหมคะเขาจะกินเสียงดังกินคำใหญ่บ้านเราจะแบบมารยาทบนโต๊ะของเราคือค่อนข้างเงียบค่อนข้างที่จะแบบค่อยๆทานแต่ของเขาจะทานมันต้องน่าอร่อยเวลาที่เราไปแรกๆแล้วเรากินแบบไทยสไตล์เขาจะถามเลยว่าไม่อร่อยเหรอมันเฟลอะค่ะคนพาไปจะเฟลเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งเรากินอร่อยมากเท่าไหร่ยิ่งทำให้เขารู้สึกดีมากเท่านั้นมารยาทอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราชอบมากๆเลยก็คือคนเกาหลีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารทั่วไปหรือแม้กระทั่งพวกแม็กพวก KFC อย่างเงี้ยค่ะคือเวลาที่เขาไปคือเขาทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะนำถาดของเขาเนี่ยไปแยกเศษอาหารแยกช้อนแยกขยะเก็บจานเองอะค่ะบ้านเรายังไงคะเซอร์วิสยังไงก็ต้องบริการลูกค้าทำให้แม่งทุกอย่างเลยแล้วใช้คนนะคะสังเกตไหมไปเติมน้ำมันเกาหลีจะมีเยอะมากค่ะไม่จำเป็นจะต้องให้คนมาบริการแล้วเขาเซลฟ์เซอร์วิสคุณจะรวยมาจากไหนเอาลุกไปเติมเองใช้คนไปทำงานอย่างอื่นแทนใช้เครื่องจักรหรือว่าใช้เทคโนโลยีในการมาจัดการลดการจ้างงานที่ไม่จำเป็นอันนี้อาจจะเป็นในเรื่องของความเจริญที่ต่างกันด้วยนะคะคนชาติเรายังคงต้องการการเป็นแรงงานอยู่ก็เป็นไปได้นะคะข้อที่14นะคะหมูโบราณคนเกาหลีนะคะส่วนใหญ่ยังคงความยิ่งคนอายุเยอะๆค่ะหัวโบราณมากเขาเชื่อว่าผู้หญิงไม่ควรที่จะแบบเปิดเผยใส่เสื้อเปิดเผยเปิดบ่าเปิดไหล่เปิดหน้าอกมากเกินไปยังเป็นความเชื่อนี้อยู่ค่ะเลยส่งผลให้คนเกาหลีส่วนใหญ่ไม่แต่งตัวโป๊อันนี้เรื่องจริงค่ะจะมีก็แบบส่วนน้อยแล้วก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ก็ยังมีค่ะยังมีในความแตกต่างแต่ส่วนมากคนเกาหลีไม่แต่งตัวโป๊จริงๆค่ะเพราะว่าเขายังถูกมองว่ามันเป็นเรื่องไม่เหมาะสมนั่นเองโดยเฉพาะรอยสักโดนถามบ่อยมากค่ะแล้วก็โดนติงติเหยียดด้วยบางคนนะคะยิ่งคนสูงอายุเนี่ยค่ะโดนมากับตัวเลยอย่ามาแตะตัวเขาอย่ามาใกล้รังเกียจรู้สึกว่าเราเป็นตัวเหมือนตัวเชื้อโรคเป็นขยะอะไรประมาณนี้ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นเลยเหยียดขนาดนี้เลยอะค่ะข้อที่15สกินชิปเป็นเรื่องปกติของคู่รักข้อนี้เราจะเห็นกันบ่อยจนชินตาจริงๆค่ะว่าการออกไปในที่สาธารณะคู่รักคนเกาหลีเนี่ยจะเดินจับมือกอดจูบในที่สาธารณะเป็นเรื่องปกติมากเห็นอาจุม่าเจ้าชี่คุณลุงคุณป้าเดินจูงมือกันนอนตักกันก็เป็นเรื่องปกติเพราะคนเกาหลีเนี่ยค่อนข้างแสดงความรักชัดเจนมากเป็นประเทศที่ค่อนข้างโรแมนติกอะค่ะการแสดงความรักทุกๆปีในทุกๆเดือนของปีเนี่ยก็จะมีวันแห่งการแสดงความรักนะคะถ้าเราไปศึกษาข้อมูลเนี่ยจะเห็นเลยว่าทุกเดือนมีวันแห่งความรักมอบของขวัญให้กันบอกรักกันเกาหลีสไตล์ค่ะก็เลยส่งผลมาที่ข้อที่16ค่ะสกินชิปเป็นเรื่องปกติโรงแรมก็มีเยอะเหมือนกันจะสังเกตเลยนะคะเรามาแยกกันก่อนโรงแรมก็คือธุรกิจขนาดใหญ่โมเตลจะเป็นขนาดเล็กราคาถูกกว่าถ้าคนที่อยู่ที่เกาหลีนานๆจะเห็นว่าไอโรงแรมประเภทโมเตลเนี่ยค่ะเยอะมากแล้วขอโทษนะคะเต็มค่ะใช้งานเต็มทุกวันนะคะเยอะล้มตรงไหนก็มีโรงแรมล้มตรงไหนก็มีโมเตลแต่เต็มค่ะไม่ใช่ว่าคนต่างจังหวัดมาพักนะคะไม่ใช่เซ็กอย่างเดียวเลยค่ะมีส่วนน้อยค่ะที่มาจากต่างจังหวัดแต่แน่นอนค่ะเซ็กขายดีมากคนมีความจำเป็นมีความต้องการในเรื่องของที่พักโรงแรมนะคะเพื่อปลดปล่อยเยอะมากโรงแรมเยอะ
ชาตินี้นะคะสกินชิปแสดงความรักโรงแรมเยอะสอดคล้องกันทุกอย่างเลยนะคะแล้วคนเกาหลีจริงๆหื่นเยอะมากเกาหลีญี่ปุ่นนะคะหื่นเยอะต่อมาข้อที่17นะคะบีบแตรเสียงดัง จะเห็นได้ว่าคนเกาหลีนะคะค่อนข้างใจร้อนถูกไหมคะเวลาขับรถเนี่ยเขาจะบีบแต่ค่ะแตนมันเหมือนทะเลาะกันเลยไหมอ่ะบีบแบบหาเรื่องกันเลยอ่ะจะถ้าเป็นที่ไทยคือมียิงกันนะคะแต่ของเขาเป็นเรื่องปกติค่ะบีบแต่เพราะเขาเชื่อว่ามันต้องส่งเสียงมันต้องใช้งานซื้อมาแล้วมันต้องใช้เป็นการให้สัญญาณไม่ได้ถือว่าเป็นการเสียมารยาทนะคะเป็นสิ่งที่ดีนี่คือสิ่งที่เขาเชื่อว่าบีบแต่แรงๆนี่แหละจะได้เตือนเขานะคะจะได้ไม่มีอุบัติเหตุไงถ้าเป็นบ้านเราก็คงแบบตึ๊ดนี่นิสัยส่วนตัวคนอื่นไม่รู้นะแต่แบบบีบแต่ตึ้งนี่ให้สัญญาณแล้วใช่ไหมแบบแป้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูแบบกลัวโดนแทงกลัวโดนยิงแต่บ้านเขาพกปืนไม่ได้จะมาทำร้ายกันแทงกันอย่างนี้ก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่ได้มีอาชญากรรมไม่ได้มีความรุนแรงลักษณะนี้ค่ะเขาก็เลยอาจจะเป็นการแสดงในเรื่องแบบนี้จนติดมาเป็นนิสัยแล้วนอกจากบีบแต่แล้วการให้เสียงแบบนี้ค่ะเวลาเข้าห้องน้ำคนเกาหลีอะค่ะก็จะเป็นประมาณว่าเคาะมีคนอยู่ในห้องน้ำเห็นประตูปิดก็รู้อยู่นะแต่เคาะเพราะเขาเชื่อว่าการส่งเสียงนะคะจะได้รู้ไงว่ามีคนอยู่ไหมคนเมืองไทยเราเป็นยังไงคะเขาถามว่าเอาแล้วคนไทยจะรู้ได้ยังไงว่ามีคนอยู่แค่บิดประตูอะถูกไหมแค่บิดแล้วมันล็อกเราก็รู้แล้วว่ามีคนอยู่ถูกไหมคะแต่สำหรับเขาก็จะได้รู้ว่ามีคนรออยู่ข้างนอกมั้งเป็นการให้สัญญาณค่ะให้เสียงมันเป็นวัฒนธรรมที่เขาทำกันเป็นปกติไม่ต้องตกใจถ้าไปเกาหลีนะคะจะมีผู้หญิงเกาหลีมาเคาะประตูอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องตกใจต่อมาค่ะข้อที่18นะคะคนเกาหลีค่อนข้างถือตัวนะคะค่อนข้างโลกส่วนตัวสูงไม่ค่อยให้ใครแบบคนแปลกหน้าค่ะมาแบบถ้าเป็นคนไทยเวลามีชาวต่างชาติเข้ามาคุยด้วยมาทักเราจะแบบยังไงคะยิ้มสยามคนต่างชาติจะชมบ่อยมากทำไมคนต่างชาติหรือว่าคนเกาหลีเนี่ยชอบผู้หญิงไทยยิ้มเก่งแล้วมันดูใจดีนะคะแต่ผู้หญิงเกาหลีลองเคยเดินสวนกับผู้หญิงเกาหลีไหมหน้าเขาจะแบบเชิดไปไหนผู้ชายก็เป็นมันเลยดูตึงยิงแต่ที่จริงมันเป็นลักษณะเฉพาะของเขาจริงๆค่ะที่เขาจะมีความเป็นส่วนตัวสูงมากและด้วยความที่แบบค่อนข้างมีพื้นที่ส่วนตัวเราเวลาเราไปเกาหลีค่ะไม่ว่าจะเห็นคนที่แบบหน้าตาดีสวยหล่อขนาดไหนก็ตามจะไปถ่ายรูปเขาไม่ได้นะคะถ้าเกิดเขาไม่อนุญาตแล้วเราไปถ่ายเนี่ยเขามีสิทธิ์แจ้งความได้นะคะแล้วเราเป็นแบบชนเท่หรือเปล่าเป็นโรคจิตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาถ่ายเอารูปของเขาไปโดยไม่ได้รับอนุญาตเอาไปทำอะไรอะไรเงี้ยที่เขาไม่อนุญาตเนี่ยค่ะมีคลิปหนึ่งนะคะที่แบบน้องไปเกาหลีแล้วมีคนที่แบบน้องก็ถ่ายวล็อกปกติเนี่ยค่ะแต่ว่าคนเกาหลีคิดว่าถ่ายติดหน้าเขาตามมาเลยค่ะแล้วก็มาบอกว่าให้ลบคลิปทั้งหมดเป็นเรื่องเป็นราวเลยค่ะทั้งที่จริงเนี่ยน้องเขาแบบฉันถ่ายของฉันอาจจะแบบติดคุณมาอะไรเงี้ยโดยที่ไม่ตั้งใจเพราะความไม่รู้แต่ก่อนจะไปประเทศไหนศึกษาวัฒนธรรมเขาให้ดีๆก่อนนะคะจะได้ไม่เป็นเรื่องข้อที่19นะคะพวกอาจุม่าอาจาชีนะคะคือคุณลุงคุณป้าเนี่ยแข็งแรงมากนะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดคนที่ไปอยู่นานๆนะคะแล้วเคยไปปีนเขาจะเห็นได้ว่าพวกคุณลุงคุณป้าเนี่ยเขาไปปีนเขาเป็นประจำแล้วเรารู้สึกว่าเราแข็งแรงเราเด็กกว่าเราต้องแข็งแรงกว่าแต่ไม่ใช่ค่ะเอาจริงๆเวลาเราไปเดินนะคะเคยไปออกกำลังกายกับน้องๆแล้วก็จะมีพวกคุณลุงคุณป้าโอ้โหเดินนำแซงลิบกระฉับกระเฉงมากเพราะเขามาเป็นประจำค่ะทุกเช้ากิจวัตรประจำวันที่คนเกาหลีที่อายุมากๆนิดนึงทำเป็นประจำก็คือการปีนเขาค่ะจริงๆทุกเช้าอาจุม่าอาจาชีคุณลุงคุณป้าเนี่ยค่ะเดินขึ้นเขากันเป็นว่าเล่นเลยแล้วไม่ใช่เขาแบบไม่ใช่การปีนแบบลักษณะนี้นะคะแต่มันก็เป็นการไต่ระดับเดินขึ้นมีบันไดมีความชันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหนื่อยนะแล้วมันไกลค่ะระยะทางจะเดินไปถึงบนยอดเขาอะค่ะให้ดูพระอาทิตย์ขึ้นอย่างเงี้ยมันต้องสูงถูกไหมคะแล้วมันจะต้องแบบค่อนข้างจะแบบสูงกว่าระดับพื้นธรรมดาถึงจะเห็นวิวที่สวยได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินขึ้นลงแบบนี้เป็นปกติทำให้สุขภาพเขาแข็งแรงค่ะเพราะฉะนั้นเขาจะอายุยืนแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงกว่าแบบเราแน่นอน ข้อที่20ค่ะข้อนี้นะคะเกาหลีเนี่ยเป็นประเทศที่ขับรถด้วยพวงมาลัยซ้ายนะคะคนขับจะอยู่ฝั่งนี้คนนั่งจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งซึ่งมันตรงข้ามนะคะไทยญี่ปุ่นพวงมาลัยอยู่ฝั่งขวาคนนั่งอยู่ฝั่งซ้ายเพราะฉะนั้นเลนก็เหมือนกันค่ะเมื่อพวงมาลัยอยู่ฝั่งซ้ายคนนั่งอยู่ฝั่งขวาเวลาที่เราจะขับรถก็เหมือนกันมันมองยากนะมันทำให้การขับรถที่ต่างประเทศอะค่ะขับรถเป็นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะขับได้นะคะ1ไม่มีใบขับขี่ด้วย2อันตรายเพราะว่าเวลาที่เรามองเลนมันตรงข้ามไปหมดเลยค่ะขับมาอย่างนี้แล้วเอาไปยังไงค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันนะคะแต่มันแค่ไม่ชินแต่ถามว่าจริงๆระบบการวางระบบรวมถึงการวางสัญญาณไฟบ้านเขาดีค่ะดีมากๆนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องของรถแล้วแท็กซี่ที่บ้านเขานะคะไม่ถามเขาว่าคุณจะไปไหนจะใกล้จะไกลขึ้นมาเลยไปหมดนะคะเป็นข้อดีที่ภาพมาที่บ้านเราข้อที่21ค่ะคนเกาหลีไม่กินตับอะตับอันนั้นไม่ใช่นะคะไม่กินตับหมูตับอะไรเงี้ยไม่กินจริงๆค่ะเคยแบบทำอาหารแล้วแบบคนเกาหลีจะแบบแย่คิดไม่เป็นเขากินเครื่องในนะคะแต่แบบตับไม่กินอะทำให้ตับขายถูกเหมือนให้ฟรีค่ะเยอะมากราคาแค่ไม่กี่10 บาทเองมันให้ฟรีจริงๆค่ะแล้วก็เลือดไก่ไหมตับไก่ที่เอามาทำแบบขนมจีนน้ำเงี้ยวลักษณะนั้นนะคะเลือดไก่ที่แบบเอาเลือดมาทำให้มันแข็งตัวหายากมากค่ะถ้าจะกินคือต้องสั่งจองแล้วน่าจะเป็นเฉพาะร้านไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ไปอยู่เกาหลีเนี่ยจะหาทานตับหมูจริงๆถูกมากตับไก่หายากค่ะเพราะเขาไม่กินนั่นเองข้อที่22ค่ะภาษาอังกฤษสำเนียงเกาหลีที่แปลกคนที่เคยไปอยู่ที่ประเทศเกาหลีนะคะน่าจะเคยคุ้นเคยเลยล่ะค่ะกับการใช้ภาษาอังกฤษนะคะสำเนียงเกาหลีจริงๆบ้านเราก็ไม่ได้หมายความว่าเราพูดภาษาอังกฤษได้ถูกนะคะเพราะมันไม่ใช่ภาษาของเราเหมือนกันแต่เรารู้สึกว่าเราก็ใกล้เคียงกว่านะคะของเขาเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษที่เขาเรียนรู้มาแบบนี้แล้วพอเรามาเจอมันเลยไม่ชินเท่านั้นเองค่ะอย่างเช่นไปแรกๆค่ะ like นี่คือสำเนียงของคนไทยสไตล์แต่ของเขา like คือชัดถ้อยชัดคำไหมคะพอเขาได้ยินแบบนี้เขาก็จะ like คือ service บ้านเรามี v บ้านเขาไม่มี v นะคะเขาจะเป็น b service service งงไหมคะฟังครั้งแรกแต่งงมากกว่านั้นอีกครั้งแรกที่ได้ยิน platinum งงอะดิ platinum คือมาไทยแล้วยังไงไปช้อปปิ้งที่ platinum หรอไม่ใช่ค่ะ platinum ของเขาคือเวียดนาม พูดยังไงให้มันเป็น platinum เวียดนาม platinum ภาษาอังกฤษสำเนียงเกาหลีนะคะจริงๆมีเยอะค่ะเยอะมากภาษาอังกฤษสำเนียงเกาหลีที่ได้ยินแล้วมันตลกแต่ใช่ว่าเขาจะไม่ขำเรานะคะเขาก็คิดว่าแบบเฮ้ยไทยสไตล์ไลท์ตลกว่ะมันต้องไลท์คือสิที่เดียดเถียงค่ะแล้วไม่ได้แค่ภาษาอังกฤษค่ะพอมาสอนภาษาไทยตลกมากเลยเขาพูดไม่ใช่แค่ B ไม่ใช่แค่ตัว V ไม่มีนะคะวอแหวนไม่มีฟอฟันไม่มีเขามีแต่พอพานสอนให้เขาพูดแบบงองูอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะจริงคนเกาหลีงออูลองอูนออูประจำเลยค่ะพูดยากข้อ23ค่ะโอป้าเกาหลีนะคะหรือว่าผู้ชายเกาหลีเนี่ยการแต่งหน้าเป็นเรื่องปกติมากเลยเราจะสังเกตนะคะว่าคนที่หน้าใสๆจริงเกาหลีก็ไม่ได้หน้าใสผิวดีทุกคนนะคะเขาทำค่ะเข้าคลินิกดูแลตัวเองนะคะเกาหลีที่สิวเคลอะมีเยอะค่ะแล้วก็ผิวกระดำกระด่างก็เยอะแต่คนที่เขาผิวดีๆเพราะแน่นอนค่ะอย่างที่บอก 6-7 เดือนเขาอากาศเย็นมีอากาศที่ร้อนไม่เยอะนะคะแล้วทำให้แบบผิวเขาดีเป็นทุนนะคะแต่ผิวไม่ดีก็มีแล้วก็ทำหน้ามี
ข้อที่ 24 ค่ะ ข้อนี้นะคะ รัฐบาลเขาสนับสนุนให้ผู้หญิงเนี่ยตั้งครรภ์สนับสนุนจริงๆค่ะถึงกับให้เงินเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ายุคสมัยที่มันเปลี่ยนไป คนไม่นิยมแต่งงาน แน่นอนค่ะมันมีค่าใช้จ่ายที่สูง แล้วก็ตามมาด้วยกันไม่พร้อมก็ไม่อยากตั้งครรภ์ทำแท้งเยอะมากค่ะที่เกาหลีเพราะเขาไม่ได้มีเรื่องของบาปบุญคุณโทษเขาไม่ได้มีศาสนาพุทธบ้านเรานะคะการทำแท้งไม่ใช่เรื่องบาปถ้าไม่พร้อมก็ให้เอาออกเพราะฉะนั้นเขาถือว่าเป็นเรื่องปกติมากๆนะคะแล้วจะทำยังไงล่ะเมื่อคนเริ่มไม่อยากแต่งงานไม่อยากท้องไม่อยากมีลูกแล้วเขาก็อัดเงินค่ะถ้าเกิดว่าบ้านไหนท้องก็มอบเงินสนับสนุนนะคะก็เหมือนเป็นช่วยในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลหรือว่าเป็นเงินขวัญถุงให้กับเด็กนะคะแล้วก็สำหรับคนท้องนะคะอำนวยความสะดวกเต็มที่เวลาที่เขาจะให้เป็นเข็มกลัดนะคะเป็นอุปกรณ์ไร้สายเป็นเข็มกลัดมาให้ติดนะคะเวลาที่เราไปขึ้นรถไฟฟ้าทำให้รู้ว่าคนนี้ท้องแล้วก็ต้องการแบบถ้าเกิดให้สอดส่องดูแลค่ะหรือว่าต้องการที่นั่งนะคะก็จะได้รู้เลยว่านี่คือคนท้องนะคะเป็นกรณีพิเศษแล้วก็มีที่จอดรถสำหรับคนท้องโดยเฉพาะเขาให้ความสำคัญตรงนี้แล้วก็ดูแลดีมากๆนะคะสนับสนุนให้คนท้องเต็มที่ว่างั้นเถอะ25 ค่ะคนเกาหลีไม่จำเป็นจะต้องลุกให้เด็กสตรีมีครรภ์คนชราไม่จำเป็นต้องลุกให้นะคะไม่จำเป็นต้องลุกให้นั่งนะคะคือเอาจริงเขาก็มีที่นั่งเฉพาะของเขาแหละนะคะเพราะฉะนั้นมาก่อนก็ได้นั่งก่อนแล้วผู้ชายก็ไม่ต้องมีความรู้สึกแบบว่าเฮ้ยผู้หญิงจะมามองว่าฉันเป็นผู้หญิงทำไมไม่ลุกให้นั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เลยไม่จำเป็นนะคะไม่ว่าจะไปใกล้ๆนะคะเคยไปเที่ยวกับแฟนแล้วต้องนั่งจากสนามบินนะคะเป็นรถบัสไม่ได้ไกลอะค่ะเพื่อที่จะไปที่รถเช่าคนแก่คนเด็กอะไรเงี้ยเขาก็นั่งกันเบียดกันเราก็สงสัยว่าที่รักทำไมแบบลุกให้คนแก่นั่งไหมเขาบอกทำไมหน้าอย่างนี้เลยนะคะทำไมต้องลุกเราก็แปลกใจเราคิดว่าแบบเฮ้ยทำไมแฟนเราเห็นแก่ตัวจังเลยไม่แมนเลยอะไรเงี้ยค่ะก็ยังมีความคิดแบบไทยสไตล์แต่พอศึกษาวัฒนธรรมของเขาแล้วทำให้รู้ความคิดของความอ่านของเขาว่าเขาเท่าเทียมกันไม่จำเป็นจะต้องลุกให้คนแก่หรืออะไรอย่างเงี้ยให้นั่งเลยนะคะข้อที่26ค่ะเกาหลีนะคะเขาเรียกว่าอะไรป้ายรถเมล์ตามสถานีต่างๆนะคะป้ายรถเมล์เนี่ยจะมีตารางการเดินรถนะคะรถสายนี้อีก5 นาทีจะมาเนี่ยค่ะแล้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันทำให้เราสามารถแพลนนะคะการเดินทางได้อย่างแม่นยำนะคะว่ารถตรงนี้เนี่ยกำลังจะมาแล้วรถสายที่เรากำลังจะขึ้นเนี่ยแล้วเขาตรงเวลาค่ะโคตรตรงเวลาเลยว่าเลนรถบัสเนี่ยใครจะมาวิ่งเลนรถบัสอย่าเสี่ยงตายค่ะอย่าเสี่ยงจ่ายเงินแพงเพราะฉะนั้นเวลาที่เราแบบแพลนจะไปสนามบินนั่งรถเมล์นั่งรถอะไรเงี้ยตรงเวลาไม่เลทแน่นอนวางแผนออกมาจากบ้านได้เลยที่ไทยเป็นยังไงคะเผื่อเวลา 1-2 ชั่วโมงในการเดินทางของบ้านเขาเนี่ยทุกอย่างแพลนได้เลยอย่างที่บอกค่ะคนเกาหลีใจร้อนมาเห็นรถติดที่ไทยโอ้โหประสาทแดกค่ะปวดประสาทข้อที่27ค่ะที่ประเทศเกาหลีนะคะไม่มีสะพานลอยค่ะมีแต่ทางม้าลายแรกๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยมีแต่ทางม้าลายมันไม่รถติดหรอวะแต่เอาจริงค่ะด้วยความที่เขารักษากฎระเบียบนะคะแล้วเขาไม่ได้ไปข้ามทางนอกเหนือจากทางม้าลายเลยนะคะต้องมาข้ามที่เฉพาะทางม้าลายแล้วก็รอสัญญาณไฟเท่านั้นถึงจะข้ามได้ด้วยนะคะแฟนมาที่ไทยแล้วเรามองหาสะพานลอยไม่มีทางม้าลายก็ไม่มีเราจะพาข้ามตรงนั้นเลยแฟนบอกไม่ได้ต้องไปหาทางม้าลายเดินไปค่ะเป็นกิโลเพื่อที่จะข้ามถนนด้วยความที่เขาถูกปลูกฝังมาแบบนั้นนะคะมันทำให้แบบโหกฎของเขากับของเรามันต่างกันลิบลับขนาดนี้เลยนะคะข้ามทางม้าลายที่มีเยอะมากๆด้วยนะคะที่เกาหลีเนี่ยแต่ไม่ได้ทำให้รถติดเลยค่ะมันเป็นการวางผังเมืองของเขาแบบดีมากๆนะคะทำให้แบบทุกอย่างเป็นระบบรอสัญญาณไฟคือการวางผังของเขาดีมากแล้วเขาโคตรเคารพกฎจราจรแล้วรถก็ไม่ติดแล้วก็ไม่ต้องเปลืองงบทำสะพานลอยเฮ้ยเรามีไว้ทำไมอะสะพานลอยอุบัติเหตุก็ไม่ได้ลดลงคนก็ไม่ได้ใช้เปลืองงบอีกต่างหากลองใช้ระบบของที่เกาหลีค่ะหลายๆอย่างเราอยากให้ประเทศเราแบบเอาข้อดีของเขามาพัฒนามากๆนะคะข้อที่
28 ค่ะเกาหลีเป็นประเทศที่เวลาจะให้ของขวัญนะคะเขาเชื่อว่าเขาชอบของขวัญที่ได้ใช้งานจริงนะคะหรือแม้ก็เป็นเงินเลยจะเห็นได้ว่าพวกเวลามีเทศกาลนะคะจะแบบกล่องมินิเซตมาพร้อมกับเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เงินไปเลยจบจะได้ไปซื้ออะไรที่เขาต้องการนะคะไม่ต้องมาเป็นแบบพวกดอกไม้ประดิษฐ์หรืออะไรเงี้ยเขาจะไม่ค่อยนิยมของที่ไม่ได้ใช้งานจริงชอบของที่แบบเป็นของขวัญที่สามารถเอามาใช้ประโยชน์เป็นแค่แก้วกาแฟก็ยังดีแต่มันได้ใช้ประโยชน์จริงๆหรือว่ากระดาษทิชชู่อย่างเงี้ยค่ะให้เป็นของขวัญกันนะกระดาษทิชชู่เพราะเขาเชื่อว่ายิ่งกระดาษทิชชู่ยาวเท่าไหร่นะคะยิ่งเหมือนอวยพรให้เขาอายุยืนมากเท่านั้นนะคะข้อที่ 29 ค่ะคนเกาหลีจะนิยมใส่ชุดประจำชาติหรือว่าชุดฮันบกนะคะในทุกๆก็ยังให้ความสำคัญกับชุดประจำชาติอยู่แล้วก็ยังใส่มาจนถึงปัจจุบันนะคะจะเน้นไปในเรื่องของวันสำคัญเช่นพิธีแต่งงานนะคะแบบโบราณนะคะวันขึ้นปีใหม่วันไหว้พระจันทร์นะคะวันเกิดครบรอบ1 ปีของเด็กทารกวันผู้สูงเขาเรียกอะไรอะวันครบรอบ60 ปีแม้ถ้าจะไม่ผิดของผู้ใหญ่อะค่ะของพวกคุณลุงคุณตาคุณยายอะไรเงี้ยก็ยังจะใส่ชุดฮันบกแล้วก็ถ่ายรูปกับครอบครัวซึ่งเราว่ามันน่ารักอะคนไทยก็ใส่แต่ไม่ได้แบบใส่เท่าคนเกาหลีนะเราคิดว่าค่ะข้อที่ 30 ข้อสุดท้ายแล้วนะคะคือโรงเรียนอนุบาลแต่ละแห่งอะค่ะก็จะมีชุดยูนิฟอร์มของเด็กน้องๆนะคะไม่เหมือนกันแตกต่างกันไปแต่ละโรงเรียนนะคะเพื่อแยกนะคะเพื่อป้องกันเด็กพลัดหลงจะได้รู้ว่าอันนี้มาจากโรงเรียนนี้อันนี้มาจากโรงเรียนนี้ซึ่งเป็นรายละเอียดที่เราว่ามันน่ารักเนอะไม่รู้ที่ไทยเป็นหรือเปล่านะคะแต่ที่เกาหลีเป็นนั่นเองค่ะและนี่ก็คือ30เรื่องจริงนะคะของประเทศเกาหลีที่คนไทยส่วนใหญ่อาจจะยังไม่รู้แล้วก็วันนี้นำมาแชร์แล้วก็บอกเล่าเป็นความรู้ละกันนะคะถ้าหากว่ามีเรื่องราวอะไรที่แบบเราอาจจะตกหล่นสามารถมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะว่ายังมีเรื่องนี้อีกเรื่องนี้มันจริงเรื่องนี้ไม่ใช่อะไรเงี้ยค่ะเพราะบางอย่างเราก็หาข้อมูลเพิ่มเติมมาจากในอินเทอร์เน็ตนะคะก็มาแชร์บอกเล่าเรื่องราวประสบการณ์ที่ไปเจอกันมาได้นะคะในคอมเมนต์เลยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามคลิปเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูกันเรื่อยๆละกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนละกันเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะไปละค่ะอันยังบ๊ายบาย